คนที่บินข้ามประเทศมาช่วยยกโต๊ะยกเก้าอี้ในงานศพเพื่อนแล้วกลับบ้านไปเงียบๆโดยไม่ให้สัมภาษณ์ใครสักคำวันนี้กลายเป็นฝ่ายที่ต้องอัดคลิปมาขอโทษคนไทยครับขอโทษเรื่องอะไรรู้ไหมฮะขอโทษที่วันนั้นถ่ายรูปกับทุกคนไม่ได้แลมเพื่อนต่างชาติของฮุลุนโซโล่ที่บินมาร่วมงานที่กาฬสินธุ์ตั้งแต่คืนสวดพระอภิธรรมยันวันเผาหายเงียบไป10 กว่าวันจนคนไทยเริ่มทักไปถามกันเต็มกล่องข้อความว่าหายไปไหนล่าสุดวันที่ 22 สิงหาคมเขาโผล่มาพร้อมคลิปสั้นๆที่พูดเป็นภาษาไทยแล้วสิ่งแรกที่เขาพูดไม่ใช่การเล่าว่าตัวเองเสียใจแค่ไหนแต่เป็นการยกมือไหว้ขอโทษคำถามคือเขาไปทำอะไรผิดตรงไหนถึงต้องมาขอโทษเริ่มจากตัวคลิปก่อนนะฮะทั้งเพจ Lamb Without B ซึ่งเป็นช่องทางของตัวแลมเองเนี่ยปล่อยคลิปออกมาช่วงเย็นวันดังกล่าวโดยเสียงในคลิปเป็นภาษาไทยที่ผ่านการแปลด้วยระบบคอมพิวเตอร์ไม่ได้พูดเองตรงๆแต่เนื้อความคือของเขาทั้งหมดเขาบอกว่าตอนนี้ถึงบ้านแล้วสบายดีทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงที่หายไปไม่ได้อัปเดตอะไรเลยเพราะกลับไปยุ่งกับงานประจำของตัวเองแล้วเขาก็ไล่ขอบคุณเป็นรายคนขอบคุณพี่มอสขอบคุณน้องๆและสมาชิกครอบครัวเปงสุขทุกคนที่ดูแลเขาอย่างดีตอนอยู่ที่บ้านขอบคุณเพื่อน2 คนที่ช่วยเป็นล่ามแปลภาษาให้ตลอดงานจนวิรัตแรเขากินด้วยจุดนี้ผมว่าคุณผู้ชมน่าจะสะดุ้งเหมือนผมคือคนที่บินมาไกลขนาดนั้นกินเจกินมังสวิรัติแล้วชาวบ้านแถวนั้นเขาสังเกตเห็นเขาก็แยกหม้อทำให้ต่างหากแลมจำเรื่องเล็กๆแบบนี้ได้แล้วเอามาพูดขอบคุณเป็นเรื่องแรกๆก่อนจะพูดถึงตัวเองด้วยซ้ำทีนี้มาถึงประโยคที่คนแชร์กันทั้งบ้านทั้งเมืองเขาบอกว่าผมต้องขอโทษทุกคนที่วันนั้นไม่สามารถถ่ายรูปกับทุกคนได้เพราะวันนั้นผมแค่อยากใช้เวลาอยู่กับเพื่อนของผมและครอบครัวของเขาแล้วปิดท้ายว่าขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่รักคุณหลุนและครอบครัวของเขารักทุกคนนะครับโอ้โหประโยคนี้มันแปลว่าอะไรรู้ไหมฮะมันแปลว่าในวันที่เขายืนอยู่ข้างโรงเพื่อนสนิทมีคนเดินเข้าไปขอถ่ายรูปกับเขาเยอะพอที่เขาจะถ่ายให้ไม่ไหวและเยอะพอที่เขาจะเก็บเรื่องนี้ไว้ในใจข้ามน้ำข้ามทะเลกลับไปถึงบ้านแล้วยังต้องกลับมาขอโทษทีหลังตัวแลมเองเนี่ยเขาเป็นชาวมาเลเซียเป็นนักเดินทางสายแบกเป้เหมือนกันเจอกับน้องฮุนหลุนโดยบังเอิญระหว่างทางในแถบเอเชียใต้ก่อนจะกลายเป็นคู่หูเดินทางกันในหลายประเทศเขาไม่ใช่คนดังในเมืองไทยไม่ได้มีช่องที่คนไทยตามเป็นล้านเขาแค่เป็นเพื่อนของคนที่คนไทยรักแต่พอมายืนอยู่ในงานเนี่ยสถานะเขาถูกเปลี่ยนทันทีจากเพื่อนที่มาส่งเพื่อนกลายเป็นคนในข่าวที่ทุกคนอยากได้รูปคู่ผมมองอย่างนี้นะครับเรื่องนี้มันไม่ใช่ความผิดของใครคนใดคนหนึ่งคนที่เดินเข้าไปขอถ่ายรูปส่วนใหญ่ไม่ได้มีเจตนาร้ายเลยแม้แต่นิดเดียวหลายคนคิดว่าตัวเองกำลังแสดงความรักกำลังให้กำลังใจกำลังบอกว่าฉันเห็นคุณนะผมซาบซึ้งที่คุณมาแต่ปัญหาคือวิธีแสดงความรักของเราทุกวันนี้มันเหลือช่องทางเดียวคือยกมือถือขึ้นแล้วกดชัตเตอร์เราไม่ได้ถูกสอนมาว่ามีพื้นที่บางประเภทที่ความรักต้องแสดงออกด้วยการถอยออกมาคุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะฮะสมมุติวันหนึ่งคนที่คุณรักที่ถูกจากไปคุณยืนอยู่หน้าโรงน้ำตายังไม่ทันแห้งแล้วมีคนแตะไหล่คุณยิ้มให้ยื่นมือถือมาบอกว่าขอรูปหน่อยได้ไหมคนหนึ่งคุณยังยิ้มได้คนที่2คุณก็ยังไหวพอถึงคนที่10คนที่20คุณจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มางานศพแล้วตัวเองกำลังยืนออกงานนักจิตวิทยาเขาเรียกพื้นที่ตรงนั้นว่าพื้นที่ของความโศกเศร้ามันเป็นช่วงเวลาที่คนเราต้องการอยู่กับความรู้สึกตัวเองแบบไม่มีใครมองเพราะการเศร้ามันต้องใช้สมาธิเหมือนกันพอมีเลนส์จอสมองคนเราจะสลับโหมดอัตโนมัติจากโหมดเศร้าไปเป็นโหมดจัดหน้าจัดท่าจัดรอยยิ้มซึ่งแปลว่าเขาไม่ได้อะไรเพื่อแล้วเขากำลังทำงานให้คนอื่นแล้วอีกชั้นที่หนักกว่านั้นตัวแลมเนี่ยเป็นคนต่างชาติพูดไทยไม่ได้ต้องมีล่ามยืนข้างตัวตลอดเวลาคนแบบนี้ปฏิเสธยากที่สุดในโลกครับเพราะเขาไม่รู้ว่าถ้าโบกมือบอกว่าไม่เอาคนไทยจะแปลว่าอะไรจะหาว่าหญิงไหมจะกระทบครอบครัวเพื่อนที่เป็นเจ้าภาพไหมเขาอยู่ในบ้านคนอื่นอยู่ในพิธีของศาสนาที่เขาไม่ได้คุ้นเคยเขาจึงเลือกทางที่ปลอดภัยที่สุดคือยิ้มรับถ่ายเท่าที่ไหวแล้วเก็บความอึดอัดไว้คนเดียวจนกลับถึงบ้านค่อยเอาออกมาพูดและพูดในรูปของคำขอโทษไม่ใช่คำต่อว่าสักคำรวมความแล้วก็คือคนที่ควรจะได้รับคำขอโทษกลับกลายเป็นคนที่เอ่ยคำขอโทษซะเองเอาละมาดูอีกด้านหนึ่งครับคือถ้าเราลองเรียงลำดับสิ่งที่แลมทำตั้งแต่วันแรกจนวันนี้มันจะเห็นภาพชัดขึ้นอีกเยอะวันที่บินมาถึงกาฬสินธุ์เขาไม่ได้เดินเข้างานพร้อมกล้องไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ตั้งขาตั้งกล้องสิ่งที่คนในงานเห็นคือเขาไปช่วยยกโต๊ะยกของต้อนรับแขกแล้วขออาสาเป็นเจ้าภาพสวดเพิ่มอีกคืนจากนั้นอยู่จนถึงวันชาปนกิจวันที่11 สิงหาคมที่มีคนมาส่งน้องเกือบ 10,000 คนแล้วก็บินกลับไปทำงานประจำเงียบๆไม่ให้สัมภาษณ์สื่อสำนักไหนเลยสักเจ้าหายไป10 กว่าวันเต็มๆนะฮะ10 กว่าวันที่เขาอยากได้ยอดอยากได้คนตามเขามีของอยู่ในมือเต็มไปหมดทั้งภาพงานทั้งเรื่องเล่ามิตรภาพทั้งความรู้สึกของคนไทยที่กำลังพุ่งสูงที่สุดช่วงนั้นถ้าปล่อยคลิปสักตัวยอดวิวมาแน่นอนปรากฏว่าเขาเลือกเงียบแล้วรอจนกระแสเริ่มซาลงค่อยโผล่มาพูด 4-5 ประโยคซึ่ง 4-5 ประโยคนั้นก็ไม่มีการขายอะไรเลยไม่มีการชวนกดติดตามไม่มีการเปิดบัญชีรับอะไรทั้งสิ้น ถ้า
ถ้าให้เทียบกันตรงๆคนที่ตั้งใจมาหาแสงจากงานแบบนี้เขาทำตรงข้ามทุกข้อครับเขาจะมาถึงแล้วถ่ายทันทีเพราะของสดขายได้ราคาดีที่สุดเขาจะยืนหน้าโรงและพูดกับกล้องนานกว่าพูดกับเจ้าภาพเขาจะรีบตัดคลิปลงคืนนั้นเลยและเขาจะไม่หายไป10 วันเพราะ10 วันในโลกออนไลน์คือนานมากกระแสตายไปแล้วจังหวะที่แรมเลือกเนี่ยมันเป็นจังหวะที่แย่ที่สุดสำหรับคนหาแสงแต่เป็นจังหวะที่ปกติที่สุดสำหรับคนที่แค่กลับไปทำงานแล้วเพิ่งมีเวลาว่างมาตอบข้อความคุณผู้ชมเห็นความต่างไหมฮะมันไม่ได้อยู่ที่คำพูดมันอยู่ที่ตารางเวลาทีนี้มีอีกประโยคที่ผมว่าลึกกว่าที่หลายคนอ่านผ่านตาคือประโยคที่บอกว่าน้องลุนไม่เคยเอาเปรียบเขาเลยประโยคนี้ฟังเผินๆเหมือนคำชมเพื่อนธรรมดาแต่ถ้าคุณผู้ชมเคยตามวงการคนทำคลิปมาสักพักจะรู้ว่าคำว่าไม่เอาเปรียบในวงการนี้มันหนักมากคือคู่หูทำคอนเทนต์เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่พังง่ายที่สุดแบบหนึ่งเลยครับเพราะ2 คนออกเดินทางด้วยกันเหนื่อยเท่ากันเจอเรื่องเสี่ยงเท่ากันแต่พอกลับมาคลิปมันขึ้นแค่ช่องเดียวตังค์เข้าแค่กระเป๋าเดียวชื่อเสียงติดแค่คนเดียวคนที่ตามมาทีหลังก็เริ่มเป็นตัวประกอบในเรื่องของอีกคนจากนั้นคำถามก็จะเริ่มโผล่ในหัวว่าทำไมกูต้องถือกล้องให้มึงฟรีทำไมหน้าปกมีแต่หน้ามึงเรื่องพวกนี้ในบ้านเราก็เห็นกันมาหลายคู่แล้วจากคู่หูกลายเป็นคู่กรณีบางคู่จบที่การไลฟ์แฉกันไปมาบางคู่จบที่ศาลการที่คนที่เดินทางร่วมกันมาเป็น10ประเทศยืมพูดหลังจากอีกฝ่ายไม่อยู่แล้วว่าเพื่อนคนนี้ไม่เคยเอาเปรียบผมเลยมันคือคำรับรองที่ไม่มีใครบังคับให้พูดและไม่มีใครมาเถียงได้ด้วยเพราะคนที่รู้เรื่องอีกคนนึงจากไปแล้วเขาจะพูดยังไงก็ได้ในตอนนี้แต่เขาเลือกพูดแบบนี้แล้วรู้ไหมฮะว่าคำนี้มันไปปิดปากใครบ้างตอนที่น้องลุนดังมีคนตั้งข้อสังเกตในโซเชียลอยู่เป็นระยะว่าคนที่ไปด้วยกันได้อะไรบ้างเพื่อนต่างชาติที่โผล่ในคลิปได้ส่วนแบ่งไหมเขาโดนใช้เป็นสีสันหรือเปล่าคำถามพวกนี้มันลอยอยู่ตลอดและคนที่ตอบได้จริงๆมีอยู่คนเดียวในโลกคือตัวแรมเองวันนี้เขาตอบแล้วตอบในจังหวะที่ตัวเองไม่ได้อะไรกลับมาเลยสักบาทส่วนอีกเรื่องที่ผมอยากให้ฟังดีๆคือคำที่เขาบอกว่าที่กาฬสินธุ์ครั้งนั้นเขามาด้วยหัวใจไม่ได้ต้องการชื่อเสียงหรือแสงไฟเขาแค่อยากใช้เวลากับเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายและอยากมาดูแลครอบครัวแทนน้องหลุนประโยคหลังนี่แหละฮะที่มันเกินคำว่าเพื่อนร่วมทางไปไกลมากเพราะการมางานศพคือการปิดจบมาแล้วก็จบกลับบ้านใครบ้านมันแต่การบอกว่าจะดูแลครอบครัวแทนมันคือการรับช่วงต่อมันแปลว่าเขาเอาหน้าที่ของเพื่อนที่ไม่อยู่แล้วมาแบกไว้บนบ่าตัวเองด้วยความสมัครใจทั้งที่ไม่มีสายเลือดไม่มีกฎหมายข้อไหนบังคับไม่มีพินัยกรรมฉบับไหนระบุและเขาก็อยู่คนละประเทศกันด้วยซ้ำถ้าให้ผมเดานะครับพันธะแบบนี้มันเกิดจากอะไรบางอย่างที่ค้างอยู่ระหว่าง2 คนนี้คนที่เดินทางในประเทศเสี่ยงๆด้วยกันมันจะมีคำสัญญาแบบเล่นๆที่พูดกันตอนนั่งรถรอนั่งกินข้าวข้างทางทำนองว่าถ้ากูเป็นอะไรไปมึงช่วยดูทางบ้านกูหน่อยนะพูดกันวันนั้นมันเป็นแค่มุกแต่พอวันหนึ่งมันเกิดขึ้นจริงคำเล่นๆนั้นมันจะกลายเป็นหนี้ก้อนโตในใจทันทีและคนที่เหลืออยู่จะรู้สึกว่าถ้าไม่ทำตัวเองจะอยู่ไม่ได้ส่วนที่เขาบอกว่าเมืองไทยจะเป็นบ้านอีกหลังของเขาเสมออันนี้ก็ตรงกับสิ่งที่คนในงานเห็นนะฮะเพราะเขาไม่ได้ไปนอนโรงแรมเขาเลือกนอนบ้านของน้องลุนกินข้าวหม้อเดียวกับครอบครัวช่วยงานเหมือนเป็นลูกหลานคนหนึ่งหมู่บ้านเล็กๆในอำเภอสมเด็จเนี่ยสำหรับเขามันคือบ้านที่เพื่อนเคยพากลับมาอวดแล้ววันนี้เจ้าของบ้านไม่อยู่แต่ประตูยังเปิดไว้ให้เอาละครับก่อนจบผมอยากวางเรื่องนี้ทิ้งไว้ให้คุณผู้ชมคิดต่อสักเรื่องเราภูมิใจกันมากเวลาบอกว่าคนไทยมีน้ำใจต้อนรับแขกต่างชาติดีที่สุดในโลกและก็จริงครับงานนี้มีคนแยกหม้อทำมังสวิรัติให้ใช้แค่กินเจนี่คือน้ำใจของจริงแต่ในงานเดียวกันนั้นเองก็มีคนจำนวนมากพอที่จะทำให้แขกคนเดียวกันนี้ต้องเก็บความอึดอัดข้ามประเทศกลับไปแล้วอัดคลิปมาขอโทษเราทั้ง2 อย่างเกิดที่เดียวกันวันเดียวกันจากคนกลุ่มเดียวกันเส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหนผมว่ามันอยู่ตรงคำถามง่ายๆคำถามเดียวก่อนยกมือถือขึ้นว่าตอนนี้คนตรงหน้าเรากำลังมาทำอะไรถ้าเขามาออกงานมาเปิดตัวมาพบแฟนคลับถ่ายได้เลยเขาเต็มใจแต่ถ้าเขากำลังมาส่งคนที่เขารักเป็นครั้งสุดท้ายรูปใบนั้นเราไม่ถ่ายก็ได้ไม่มีใครว่าเราหรอกและเขาจะจำเราได้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำวันที่แรมยืนอยู่หน้าโรงเพื่อนเขาไม่ได้มีสถานะเป็นคนดังเขามีสถานะเป็นผู้สูญเสียเหมือนพี่มอสเหมือนคุณย่าเหมือนทุกคนในบ้านนั้นเราแค่มองเขาผิดหน้าที่ไปเท่านั้นเอง